สวัสดีครับวันนี้จะชวนมาดูเครื่องมือที่ช่วยในการจับภาพหน้าจอนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น scrollable object นะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับที่มีสามารถ scroll ขึ้นลงได้นะครับหรือว่าอย่างใน Google Maps ด้านซ้ายเพนด้านซ้ายนี้ที่สามารถ scroll ได้นะครับก็คือเครื่องมือทั่วไปที่เป็นextension ต่างๆใน Chrome นะครับที่ช่วยในการจับภาพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยการจับภาพแบบทางหน้าเว็บเนี่ยส่วนใหญ่ทำได้เกือบหมดอยู่แล้วแต่ว่าในการจับภาพส่วนที่เป็น scrollable object เนี่ยยังบาง tool อาจจะทำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ2ตัวที่จะช่วยตรงนี้ได้นะครับตัวแรกเลยก็จะที่จะพูดถึงก็คือตัวที่ชื่อว่า Nimbus นะครับ Nimbus Screenshot and Video Screen Video Recorder นะครับตรงนี้ก็แล้วก็ add to Chrome ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ใน description ของวิดีโอนี้อีกทีแอดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับแต่มันอาจจะซ่อนไปนิดนึงนะครับให้เรามาคลิกตรงปุ่ม extension อีกทีครับแล้วก็พินตัว Nimbus ขึ้นมานิดนึงมันจะมีปุ่มโผล่ขึ้นมาทีนี้มาลองเทสกันดูนะครับว่ามันทำงานยังไงสำหรับกรณีที่เราต้องการจับภาพหน้าจอทั้งหน้านะครับก็เป็น entire page ได้เลยนะครับแต่ในกรณีนี้ที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือส่วนที่เป็นเฉพาะกล่องนี้นะครับกล่องข้อความตรงนี้ที่ scrollable ได้นะครับก็กด capture fragment ครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับแล้วก็เซฟครับจะกลายเป็นภาพนะครับให้เราเซฟภาพลงเครื่องนะครับก็ลองเปิดเช็คดูครับก็จะเห็นว่ามันทำสามารถแคปเจอร์ออกมาได้เลยนะครับอาจจะมีเส้นตรงกลางนิดนึงนะครับเป็นข้อจำกัดของมันแต่ว่าก็สะดวกดีนะครับหรือถ้าอย่างเป็นหน้าGoogle Maps นะครับตรงนี้นะครับเราจะจับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็คล้ายๆกันครับเราใช้Nimbus นะครับแล้วก็ Capture Fragment นะครับแล้วก็มาตรงนี้แต่สำหรับหน้านี้จะมีทริคนิดนึงครับต้องคลิกตรงแถบสีดำๆตรงเส้นสีดำนี้ให้เป๊ะนิดนึงนะจนมันขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วก็กด Save มันก็จะสครอลลงมาให้นะแล้วก็ Save ลงมาก็จะได้ครบถ้วนนะครับก็อาจจะมีอย่างที่บอกมีเส้นนิดนึงนะครับเป็นรอยต่อสำหรับหน้านี้นะครับจริงๆก็มีอีก tool นึงที่ก็ใช้ง่ายอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็รอยต่อจะไม่เห็นด้วยนะครับก็คือตัวชื่อ Go Full Page นะครับวิธีก็คล้ายๆเมื่อสักครู่เลยครับก็สามารถ add to Chrome แล้วก็ไปพิมพ์มันนิดนึงนะครับแล้วก็มาลองเทสกันดูนะครับมันทำงาน work ไม่ work ยังไงนะครับมาที่หน้านี้ครับแล้วก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยแล้วเดี๋ยวมันจะทำงานเองก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยครับเราก็สามารถเซฟบนเครื่องได้ครับมาเปิดดูปุ๊บตรงนี้เราก็อาจจะสามารถครอปเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้นะครับก็จะเห็นว่าไอ้ตัว Go Full Page เนี่ยอันนี้เหมือนจะได้ผลออกมาดีกว่าคือไม่มีเส้นรอยต่อนะครับให้รำคาญนะครับก็แนะนำเป็น2ตัวนี้ไปลองสลับกันใช้ดูครับว่าตัวไหนบางหน้าอาจจะใช้ตัวนี้แล้วเวิร์กบางหน้าต้องใช้ตัว Nimbus นะครับหรือถ้าอยากเป็นกล่องๆอย่างเงี้ยตัว Go Full Page จะทำงานกับมันไม่ได้นะเพราะมันเลือกเป็นเฉพาะส่วนไม่ได้นะครับแต่มันจะพยายามทำกับทั้งหน้าแล้วมันดูว่าตรงไหน scroll ได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่เวิร์กกับทุกหน้านะครับก็อาจจะแนะนำว่าลงทั้ง2ตัวเลยทั้ง Nimbus กับ Go Full Page ถ้าต้องทำอะไรที่ต้อง capture หน้าจอบ่อยๆแล้วลองดูว่าอันไหนเวิร์กไม่เวิร์กยังไงขอบคุณครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ